สงครามนั้นเป็นสถานการณ์การต่อสู้นองเลือดที่เต็มไปด้วยความรุนแรงโหดร้ายแน่นอนว่าเรื่องเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับเด็กหรือเยาวชนสักเท่าไหร่แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าในประวัติศาสตร์กลับมีผู้บัญชาการกองทัพที่นำเหล่าทหารหารเข้าสู่สมรภูมิตั้งแต่อายุยังน้อยและยังได้แสดงศักยภาพทางการทหารที่โดดเด่นเกินวัยออกมาให้โลกได้ประจักษ์โดยจะมีใครบ้างสามารถติดตามกันได้ใน5ผู้บัญชาการทหารอายุน้อยในประวัติศาสตร์ครับ1. พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชหนึ่งในผู้บัญชาการทหารที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงที่สุดตลอดกาลเจ้าชายอเล็กซานเดอร์ประสูติเมื่อประมาณ356ปีก่อนคริสตกาลที่เมืองเพลาเมืองหลวงของราชอาณาจักรมาซิโดเนียแห่งอาณาจักรกรีกโบราณและได้รับการสั่งสอนวิชาการความรู้ต่างๆตั้งแต่อายุ13ปีจากนักปรัชญาชื่อดังอริสโตเติลเจ้าชายหนุ่มเข้ารับราชการทหารเป็นครั้งแรกเมื่ออายุเพียง16ปี1 ปีถัดมาก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายพลของกองกำลังทหารขนาดย่อมแห่งกองทัพมาซิโดเนียและได้รับมอบหมายให้ไปปราบกบฏชาวเทรสเมื่อเข้าสู่วัย18ปีอเล็กซานเดอร์ก็ได้ขึ้นเป็นผู้บัญชาการกองทัพมาซิโดเนียร่วมกับพระราชบิดาซึ่งในครั้งนั้นทั้งคู่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในการนำรัฐบอลข่านที่อยู่ใกล้เคียงมาอยู่ภายใต้การปกครองของมาซิโดเนียเจ้าชายได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์สืบต่อจากบิดาที่ถูกลอบสังหารไปในช่วง336ปีก่อนคริสตกาลขณะที่อายุได้เพียง20ปีนับจากนั้นอเล็กซานเดอร์นำทัพมาซิโดเนียกวาดล้างและพิชิตทุกดินแดนที่ขวางหน้าทั้งยังได้ตั้งชื่อเมืองต่างๆมากกว่า70เมืองตามชื่อของตนเองด้วยเหตุนี้เมื่ออายุได้30ปีอาณาจักรของอเล็กซานเดอร์ก็ขยายอาณาเขตครอบครองพื้นที่ตั้งแต่ตอนเหนือของกรีซจนถึงชายขอบด้านตะวันตกของอินเดียน่าเสียดายที่กษัตริย์ผู้ปรีชาสามารถด้านการทหารผู้นี้เสียชีวิตลงด้วยวัยเพียง32ปีเท่านั้น 2. พระเจ้าเฮนรี่ที่ 2 แห่งอังกฤษ The Anarchy เป็นสงครามกลางเมืองครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์อังกฤษที่เรียกกันว่าสงคราม19ฤดูหนาวเกิดขึ้นในช่วงระหว่างปี 1135 ไปจนถึงปี 1154 ในรัชสมัยของพระเจ้าสตีเฟนแห่งอังกฤษส่วนเฮนรี่หรือองรีแห่งองชูซึ่งเป็นฝ่ายตรงกันข้ามก็ได้เข้าร่วมสงครามในวัยเพียง14ปีซึ่งเท่ากับว่าได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงวัยรุ่นหมดไปกับการต่อสู้ในสมรภูมิรบก่อนจะได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเฮนรี่ที่ 2 แห่งอังกฤษขณะที่อายุได้21ปีในช่วงวัยเยาว์เฮนรี่ใช้ชีวิตอยู่ในตระกูลขุนนางในอังกฤษและนอร์มังดีได้รับการสั่งสอนวิชาความรู้ทางด้านวิชาการรัฐบุรุษและการสงครามเป็นพิเศษจนในปี 1147 ในการเข้าสู่สมรภูมิครั้งแรกเฮนรี่นำกลุ่มทหารรับจ้างอังกฤษเข้าต่อสู้ในนามของจักรพรรดินีมาทินดาแห่งอังกฤษผู้เป็นมารดาซึ่งเป็นคู่แข่งคนสำคัญของพระเจ้าสตีเฟนและในปี 1149 เฮนรี่ได้เข้าร่วมกับกองกำลังของพระเจ้าเดวิดที่ 1 แห่งสกอตแลนด์เพื่อโจมตีเมืองยอร์กแต่พระเจ้าสตีเฟนล่วงรู้ถึงแผนการนี้จึงส่งกองทัพไปดักไว้ทางทิศเหนือหลังจากความล้มเหลวนั้นเฮนรี่กลับมาสร้างฐานอำนาจและสถานะของเขาขึ้นใหม่อีกครั้งก่อนจะเดินทางกลับอังกฤษในปี 1153 พร้อมกับศึกแย่งชิงมงกุฎครั้งใหม่ซึ่งครั้งนี้เฮนรี่ประสบความสำเร็จเนื่องจากสามารถทำให้พระเจ้าสตีเฟนแต่งตั้งเขาที่ยังอยู่ในช่วงวัยรุ่นขึ้นเป็นรัชทายาทได้และเมื่อพระเจ้าสตีเฟนสิ้นพระชนม์ลงในเดือนตุลาคมปี 1154 เฮนรี่ก็ขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปอย่างไร้ข้อคอรหาพร้อมกับการสิ้นสุดสงครามกลางเมืองอันยาวนานถึง19ปี 3. สตีเฟนแห่งโครเยสเป็นเมืองเล็กๆใจกลางชนบทของฝรั่งเศสตั้งอยู่ห่างจากกรุงปารีสไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ130กิโลเมตรโดยในปี 1212 เด็กเลี้ยงแกะวัย12ปีผู้ยากไร้นามว่าสตีเฟนได้ออกมาประกาศกับชาวเมืองว่าพระเยซูเสด็จมาหาพร้อมกับกล่าวอ้างว่าพระเยซูทรงบอกให้เขานำกองทัพไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือกรุงเยรูซาเล็มเพื่อเปลี่ยนชาวมุสลิมให้หันมานับถือศาสนาคริสต์อย่างสันติหลังจากนั้นสตีเฟนก็นำกลุ่มผู้ติดตามจำนวนมากซึ่งเป็นเด็กเหมือนกันเดินทางไปยังกรุงปารีสเพื่อเข้าเฝ้ากษัตริย์แห่งฝรั่งเศสแต่แทนที่กษัตริย์จะสนับสนุนพวกเขากลับบอกให้พวกเด็กๆแยกย้ายกลับบ้านไปอุปสรรคเพียงเท่านี้ไม่สามารถหยุดยั้งภารกิจศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ได้สตีเฟนพร้อมกองทัพเด็ก 30,000 คนเดินทางต่อไปยังเมืองมาเซยซึ่งณที่แห่งนั้นพวกเขาได้ตอบรับคำเชิญชวนจากพ่อค้า
นามว่าฮิวด์ เดอะไอรอนกับวิลเลียม เดอะพิกที่อาสาพาพวกเขาลงเรือไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์น่าเศร้าที่เหล่าเด็กๆผู้โชคร้ายเดินทางไปไม่ถึงกรุงเยรูซาเล็มเนื่องจากเรือ2 ลำจากทั้งหมด7 ลำอับปางลงระหว่างทางและไม่มีผู้ใดรอดชีวิตส่วนเรืออีก5 ลำที่เหลือก็มุ่งหน้าไปยังเมืองแอลเจียเพราะฮิวกับวิลเลียมได้ทำข้อตกลงลับในการขายเด็กๆให้กับพ่อค้าทาสที่นั่นและเมื่อเดินทางไปถึงเด็กๆก็ถูกขายต่อออกไปยังหลายสถานที่หลายคนถูกส่งไปยังอียิปต์บางคนไปไกลถึงแบกแดดส่วนสตีเฟนก็ไม่มีใครทราบชะตากรรมของเขาว่าเป็นอย่างไรเสียชีวิตที่ไหนและเมื่อไหร่ 4. นักบุญโจนออฟอาร์คชานดาร์กหรือโจนออฟอาร์ควีรสตรีประจำชาติฝรั่งเศสและเป็นหนึ่งในสตรีที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ชานดาร์กเกิดในครอบครัวชาวนาเมื่อปี 1412 ซึ่งตรงกับช่วงสงคราม100 ปีระหว่างอังกฤษและฝรั่งเศสเธอได้รับนิมิตศักดิ์สิทธิ์จากพระเจ้าครั้งแรกตอนอายุ 12 ปีและเมื่ออายุได้ 13 ปีเธอได้รับการเยี่ยมเยียนจากอัครทูตสวรรค์มิคาเอลภายในสวนของครอบครัวซึ่งบอกกับเธอว่าพระเจ้าเลือกให้เธอเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าชายชาวผู้ที่ต่อมาจะได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 7 แห่งฝรั่งเศสมาปราบปรามอังกฤษต้นปี 1429 ขณะอายุได้ 17 ปีชานดาร์กเดินทางไปยังเมืองซินนอนเพื่อพบกับเจ้าชายซึ่งพระองค์ก็เชื่อในเรื่องที่เธอบอกและยอมให้เธอนำกองกำลังทหารไปช่วยในยุทธการปิดล้อมที่เมืองออร์เลองและทำให้ฝรั่งเศสเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะอย่างเด็ดขาดซึ่งชัยชนะครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนของสงคราม100 ปีและเป็นสงครามใหญ่สงครามแรกของเธอด้วยกล่าวกันว่าขณะที่นำทัพต่อสู้ในสมรภูมิเธอจะได้รับคำชี้แนะจากนิมิตและเสียงที่เธอได้ยินจากพระผู้เป็นเจ้าอย่างต่อเนื่องซึ่งนั่นทำให้เธอนำพากองทัพฝรั่งเศสไปคว้าชัยชนะมาได้รวมถึงเหตุการณ์ที่เมืองแรงส์สถานที่ดั้งเดิมที่กษัตริย์แห่งฝรั่งเศสเข้าพิธีสวมมงกุฎในการครองราชสมบัติณที่แห่งนั้นชานดาร์กได้พาชาร์ลส์ขึ้นไปยังแท่นบูชาในอาสนะวิหารแรงส์เป็นการส่วนตัวในวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 1429 และยืนอยู่เคียงข้างพระองค์ขณะที่สวมมงกุฎกษัตริย์จุดจบชีวิตของเธอเกิดขึ้นเมื่อถูกจับโดยฝ่ายเบอร์กันดีและถูกขายให้แก่ฝ่ายอังกฤษซึ่งพิจารณาคดีว่าเธอเป็นพวกนอกรีดและลงโทษเธอด้วยการเผาทั้งเป็นในปี 1431 ขณะที่อายุได้เพียง 19 ปีเท่านั้นและภายหลัง 24 ปีต่อมาได้มีคำสั่งให้มีการพิจารณาคดีใหม่อีกครั้งก่อนจะได้ข้อยุติว่าเธอเป็นผู้บริสุทธิ์และในปี 1920 เธอได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักบุญโจนออฟอาร์คหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วกว่า 400 ปี 5. นายพลกาลูชา เพนนีพาร์เคอร์ชายผู้เป็นเจ้าของสถิตินายพลที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาโดยได้รับการเลื่อนยศเป็นพลจัตวาของกองทัพบกสหรัฐหรือตำแหน่งผู้บังคับหน่วยระดับกองพลน้อยในปี 1865 ขณะอายุเพียง 20 ปีย้อนกลับไปในเดือนเมษายน ปี 1861 ขณะที่กาลูชาอายุ 16 ปีได้เกิดสงครามกลางเมืองในอเมริกาตอนนั้นเขาได้สมัครเข้าร่วมกองทหารอาสาประจำท้องถิ่นในเพนซิลเวเนียก่อนที่ไม่กี่เดือนต่อมาเขาจะได้รับแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้ากองทหารอาสาสมัครซึ่งกาลูชาบัญชาการกองกำลังของเขาในการรบหลายครั้งเช่นยุทธการปิดล้อมป้อมวากเนอร์ยุทธการสวิฟต์ครีกและยุทธการที่กรีนเพนส์หลังจากนั้นก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพันโทขณะที่อายุ 19 ปีและเป็นผู้บังคับบัญชากองทหารสูงสุดฝ่ายสหภาพเมื่ออายุ 20 ปีแน่นอนว่าตลอดช่วงสงครามเขาต้องเผชิญเหตุการณ์ต่างๆระหว่างสงครามมามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี 1864 ที่เขาได้รับบาดเจ็บถึง 4 ครั้งปีถัดมาเขาถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัสขณะนำกองทหารเข้าโจมตีป้อมฟิชเชอร์ในรัฐนอร์ทแคโรไลนาและต้องใช้เวลาถึง 1 ปีในการพักรักษาตัวในโรงพยาบาลต่อมาจึงได้รับมอบรางวัลเหรียญเกียรติยศสำหรับความกล้าหาญของเขาในการต่อสู้เคียงข้างฝ่ายสหภาพจนได้รับชัยชนะนายพลกาลูชา เพนนีพาร์เคอร์เกษียณอายุจากกองทัพสหรัฐในปี 1883 และเสียชีวิตลงในวันที่ 1 ตุลาคม ปี 1916 ด้วยวัย 72 ปี